Hi, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษจากข่าวครับข่าวสนุกสนานแปลกๆบ้าๆบอๆครับแต่ว่ามันดีทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าเราจะได้ฝึกการอ่านการฟังด้วยครับแล้วก็คำศัพท์เพิ่มเติมด้วยสำหรับวันนี้ครับเราต้องไปที่สหรัฐอเมริกาครับท่านผู้ฟังมีบัตรเครดิตไหมถ้ามีบัตรเครดิตก็คงเข้าใจว่ามีอายุใช้งานใช่ไหมครับจะมีวันหมดอายุซึ่งเวลาหมดอายุแล้วธนาคารของเราจะส่งบัตรเครดิตใหม่ครับที่เราจะใช้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางไปรษณีย์ครับต่างประเทศก็เหมือนกันที่สหรัฐอเมริกาเรามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อปีเตอร์ครับเรารู้แต่ชื่อแรกของเขาซึ่งเขามีบัตรเครดิตจากแบงก์ของเขาครับชื่อ Premium Members Credit Union แล้วเป็นแบงก์ซึ่งพอทราบว่าบัตรเครดิตจะหมดอายุเขาบอกว่าเขาจะส่งตามไปรษณีย์ปีเตอร์ก็รอรับนะครับแล้วก็ตามคำสัญญาณครับเขาก็มามันก็มาทางไปรษณีย์ครับเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาแต่เชื่อไหมครับพอมาปุ๊บครับทางไปรษณีย์อีก2 วันบัตรเครดิตอีกใบหนึ่งมาด้วยหลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันอีกใบหนึ่งก็มาทั้งหมดนะครับแบงก์ส่งบัตรมาใช้หลังจากที่หมดอายุใช่ไหมครับใช้ใหม่บัตรใหม่ครับ64 ใบไม่น่าเชื่อเลยครับ64 ใบครับไม่ใช่ใบเดียวคือมันเป็นปัญหาทางเทคนิคใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าเป็น glitch ครับ glitch ปัญหากับคอมพิวเตอร์ที่เข้าใจผิดนะครับแล้วก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้ที่เราควรจะรับบัตรใบเดียวใช่ไหมครับเขาส่ง64 ใบครับมันจะมาเรื่อยๆด้วยครับตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมาครับคนนี้ปีเตอร์แหละครับเขาไม่รู้จะทำยังไงครับเขาโทรไปหาธนาคารของเขาธนาคารบอกว่าเขา outsource งานนี้ไปให้บริษัทอื่นทำแต่ในที่สุดครับเขาก็ถ่ายภาพนะครับทั้ง64 ใบครับแล้วก็ขึ้น Reddit ครับ Reddit ที่มันเป็นเว็บไซต์ที่นิยมมากเลยครับก็เป็นข่าวก็เรื่องตลกแปลกๆแต่เขาหาวิธีที่จะแก้ปัญหาแล้วครับเขาก็ยกเลิกบัตรนี้แล้วก็ในที่สุดใบที่มาแทนก็เลิกหยุดแล้วไม่มาแล้วครับอันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่2ของเราใน Big Story ครับก่อนที่จะฟังครับเราจะต้องทำความเข้าใจกับคำศัพท์ที่น่าสนใจครับเรามาเริ่มต้นกับคำว่าบัตรเครดิตครับคนไทยจะเรียกว่าการ์ดนะความจริงแล้วมันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าในภาษาอังกฤษเราจะไม่ออกเสียงเป็นกอไก่ครับมันเป็น card ครับ C A R D บัตรเครดิตก็คือ credit card ครับ C R E D I T แล้วก็ C A R D 2 คำนี้ครับออกเสียงเป็น credit card อย่าออกเสียงเป็น credit card ครับเพราะว่า card เราจะไม่เข้าใจครับ card ก็ฟังเหมือน guard G U A R D ที่แปลว่าอารักขารักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นบัตรเครดิตก็เป็น credit card ครับคำว่าหมดอายุเป็นอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะครับในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า expire ครับ expire E X P I R E expire เป็นกริยาครับที่แปลว่าหมดอายุแต่ถ้าเราจะอธิบายว่าสิ่งนั้นหมดอายุแล้วเราต้องเติม ed หรือในคำนี้ก็เป็นแค่ d ก็พอครับ expired credit card หรือ your credit card has expired ก็คือบัตรเครดิตของคุณหมดอายุแล้วครับจำเอาไว้เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่สำคัญนะครับใครจะทำธุรกิจหรือทางการเงินครับคุณจะได้ยินและจะพบคำนี้บ่อยมากเลยครับ expired ครับธนาคารในภาษาอังกฤษครับเป็น bank หลายคนจะคิดว่าแหมก็เรารู้จักคำนี้ตั้งแต่เด็กครับแต่รู้ไหมคนไทยน้อยคนที่จะออกเสียงอย่างถูกต้องฟังผมก่อนครับ B A N K ออกเสียงว่า bank
ครับ อีกครั้งหนึ่ง bank ใช่แล้วไม่ใช่ bank ครับมันมี ตอนท้ายครับ bank มีอีกคำหนึ่งที่มีข้อที่แปลว่าข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่เราทำที่ไม่ถูกต้องภาษาอังกฤษก็มีหลายคำนะครับแต่ว่าสำหรับข่าวนี้เขาใช้คำว่า blunder ครับ B L U N D E R bank blunder ก็คือข้อผิดพลาดการผิดพลาดทำผิดพลาดของธนาคารนะครับทั้งสองคำนี้ขึ้นต้นกับตัว B ครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้คู่กันมันฟังแล้วรื่นหู bank blunder ครับก็จำเอาไว้คำศัพท์เหล่านี้เพราะว่าอยู่ในข่าวทั้งหมดนะครับผมว่ามันมีแค่นี้นะครับเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับกลับมาผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายที่คิดว่าเขาจะได้รับเพียงแค่ใบเดียวนะครับเมื่อบัตรเครดิตหมดอายุแต่ในที่สุดก็ได้64 บาทครับมันจะเป็นข่าวที่น่าสนใจและก่อนที่จะเบรกโฆษณาครับขออธิบายว่าข่าวนี้ครับรายการของเราพอเสร็จแล้วจบแล้วจากสถานีครับก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้ครับเพียงแค่ไปที่ andrewbiggs.com อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับ andrewbiggs.com andrewbiggs.com ครับพออยู่ที่เว็บไซต์แล้วครับจะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับค่ายภาษาอังกฤษออนไลน์ของเราสำหรับน้องๆ 7 ถึง 13 ขวบนะครับถ้าหากว่าสนใจนะครับก็ไปที่ andrewbiggs.com ข้อมูลอยู่ที่โน่นเลยนะครับจะอธิบายเราจะพบกับน้องๆครับ5 วันนะครับวันละ4 ชั่วโมงนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับใครๆที่สนใจก็ติดต่อโทรมาหาเราได้เลยนะครับแล้วก็จองที่เราพักกันสักครู่ครับ An American man whose credit card expired was sent a new one by his bank, 64 new ones. The bank blunder was made by Premium Members Credit Union. The man, only known as Peter, said his credit card expired last December. He applied for a new one and his bank said it would come in the post. Peter was happy to receive his new credit card a week later, but then a few days later, another one arrived, and another, and another. Peter has now received 64 credit cards. They show up 1 or 2 at a time every few days. Peter took a picture of all the cards and put it on the popular website named Reddit. The only difference between each card is the expiration date and the CVW, Peter said. I've called the bank, but they say they outsource the service. Peter thinks he's found a way to solve the problem. He's cancelled the card. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับผู้ชายที่ได้รับบัตรเครดิตมาแทนบัตรเก่าครับซึ่งหมดอายุทั้งหมด64 บาทครับเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับ An American man whose credit card expired was sent a new one by his bank ผู้ชายชาวอเมริกันซึ่งบัตรเครดิตของเขาก็หมดอายุได้รับบัตรใหม่นะครับซึ่งส่งจากธนาคาร64 new ones ก็บัตรใหม่64 บาทครับ64 new ones จะสังเกตนะครับว่าในประโยคนี้ครับเขาจะเอาแบบข้อมูลแปลกๆตอนท้ายเลยครับทำให้เราตกใจเดี๋ยวผมอ่านอีกครั้งหนึ่ง An American man whose credit card expired was sent a new one by his bank 64 new ones ต่อเลยครับThe bank blunder was made by Premium Members Credit Union ข้อผิดพลาดนี้จากธนาคารก็ทำโดยธนาคารมีชื่อว่า Premium Members Credit Union จำได้ไหมที่ผมบอกว่า blunder ก็แปลว่าข้อผิดพลาดครับ The man only known as Peter ผู้ชายคนนี้ซึ่งเราทราบชื่อเพียงแค่ Peter เขาไม่อยากจะเปิดเผยใช่ไหมsaid his credit card expired last December เขาบอกว่าบัตรเครดิตของเขาหมดอายุเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ He applied for a new one เขาก็สมัครสำหรับอันใหม่ and his bank said it would come in the post และธนาคารบอกว่าอันใหม่มันจะมาทางไปรษณีย์ครับในภาษาอังกฤษนะครับ in the post แปลว่าเขาจะส่งทางไปรษณีย์ครับ
Peter was happy to receive his new credit card a week later. Peter ก็ดีใจที่ได้รับบัตรเครดิตใหม่1 สัปดาห์หลังจากนั้น But then a few days later another one arrived. แต่หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันอีกใบหนึ่งก็มาครับ and another และอีกใบหนึ่งและอีกใบหนึ่งครับอันนี้คือความหมายของ and another Peter has now received 64 credit cards Peter ก็ได้รับตอนนี้ได้รับถึง64บัตรเครดิต They show up 1 or 2 at a time every few days ในภาษาอังกฤษ to show up แปลว่าปรากฏตัวนะครับก็มาถึงเขามาถึง they show up 1 or 2 at a time ก็แต่ละครั้งนะครับครั้งละ1 หรือ 2 บ่าย every few days ก็ทุกๆ2 วันนะครับ 2-3 วันครับ few ก็คือ 2-3 ครับ Peter took a picture of all the cards Peter ถ่ายรูปภาพบัตรเครดิตพวกนี้ and put it on the popular website named Reddit เขาก็เลยไปโพสต์ที่เว็บไซต์ชื่อ Reddit ครับที่นิยมมากฟังคำพูดของ Peter ครับ The only difference between each card is the expiration date and the CVW ความแตกต่างเท่านั้นนะครับที่อยู่ระหว่างแต่ละใบครับก็คือวันหมดอายุอันนี้คือ expiration date ตอนต้นรายการผมสอนคำว่า expire ครับที่แปลว่าหมดอายุคำนามจากคำนี้คือ expiration ครับ expiration date ก็คือวันที่หมดอายุครับโอเคจำเอาไว้ด้วยนะครับก็คือ expiration date ครับนอกจากนั้นนะครับเขาบอกว่า I've called the bank and they say they outsource the service ผมก็โทรไปหาธนาคารแล้วเขาบอกว่าเขาใช้บริการนี้เขา outsource ครับก็ส่งไปที่บริษัทอื่นครับ Peter thinks he has found a way to solve the problem Peter คิดว่าเขาหาวิธีที่จะแก้ปัญหาแล้ว he has cancelled the card เขาก็ยกเลิกใบนี้ครับโอเคผมอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ andrewbiggs.com ก็สามารถที่จะอ่านตามได้เลยครับ An American man whose credit card expired was sent a new one by his bank 64 new ones The bank blunder was made by Premier Members Credit Union The man only known as Peter said his credit card expired last December He applied for a new one and his bank said it would come in the post Peter was happy to receive his new credit card a week later, but then a few days later, another one arrived, and another. Peter now has received 64 credit cards. They show up 1 or 2 at a time every few days. Peter took a picture of all the cards and put it on the popular website named Reddit. The only difference between each card is the expiration date and the CVW, Peter said. I've called the bank and they say they outsource the service. Peter thinks he's found a way to solve the problem. He's cancelled the card. จบข่าวเกี่ยวกับปัญหาทางเทคนิคนะครับของธนาคารนะครับที่สหรัฐอเมริกาหมดเวลานะครับสำหรับน้องๆนะครับอายุ 7-13 ถ้าสนใจที่จะเข้าร่วมค่ายของเรานะครับ5 วันนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับต่อคนครับ5 วันก็อยู่กับเราวันละ4 ชั่วโมงนะครับเป็นออนไลน์ Summer Camp ครับจดเบอร์โทรนี้ไว้ครับ089-424-5365อีกครั้งหนึ่งครับ089-424-5365อันนี้ก็คือแคมป์ของ Andrew Biggs Academy โรงเรียนของผมเองนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะครับ Have a wonderful Saturday and we'll see you again tomorrow on The Big Story. Goodbye